เตรียมรับฝนหลงฤดูกรมอุตุเตือนแล้วยอมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้จะดึงให้ลมตะวันออกกลับมาพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกครั้งภาคอีสานด่านแรกสัปดาห์หน้าฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นทุกภาคโดยเฉพาะภาคใต้หนักสุดจับตายอมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะเคลื่อนผ่านภาคใต้ค่ะส่วนในสัปดาห์นี้มวลอากาศเย็นและลมมรสุมจะเบาลงพื้นที่ไหนอุณหภูมิสูงขึ้นและพี่น้องภาคใต้จังหวัดไหนจะกลับมากรีดยางได้บ้างติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ